เรามีตารางข้อมูลสีส้มนะครับข้อมูลเป็นชื่อเมืองแล้วก็มีค่า x y ของแต่ละเมืองสิ่งที่ต้องการทำก็คือเราต้องการทำเป็นตารางสีเขียวนะครับก็คือแนวตั้งจะเป็นชื่อเมืองแล้วก็แนวนอนหัวคอลัมน์จะเป็นชื่อเมืองและค่าตัวเลขก็คือจะเป็นระยะทางระหว่างเมืองต่างๆซึ่งคำนวณจากสูตรนี้นะครับ สูตรก็คือ x 2ลบ x 1ยกกำลังสองบวกด้วย y 2ลบ y 1กำลังสองแล้วก็ทั้งหมดถอด square root ผมโหลดข้อมูลเข้ามาใน Power Query แล้วนะครับตอนนี้เรามีข้อมูลชื่อเมืองต้นทางนะครับแล้วก็ค่า x แล้วก็ y ของต้นทางนะฮะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเพิ่มคอลัมน์นะครับเป็นชื่อเมืองปลายทางแล้วก็ค่า x 2แล้วก็ y 2ซึ่งเป็นของชื่อเมืองปลายทาง ทีนี้การคำนวณนะครับชื่อเมืองต้นทางหนึ่งชื่ออย่างสมมติว่าปักกิ่งตรงนี้นะครับมันก็จะต้องมีข้อมูลของเมืองปลายทางให้ครบทุกเมืองนะฮะก็มีของนิวยอร์กมีของโตเกียวมอสโกดังนั้นเราต้องสร้างตารางตรงนี้นะครับที่มีข้อมูลของเมืองทุกเมืองใส่เข้าไปในบรรทัดที่หนึ่งก็คือบรรทัดของปักกิ่งลักษณะนี้ ของบรรทัดอื่นๆก็เหมือนกันเราก็ต้องใส่ข้อมูลชื่อเมืองปลายทางไปให้ครบทุกเมืองจากนั้นพอได้คอลัมน์นี้แล้วนะครับเราก็จะ expand คอลัมน์นี้ซึ่งเราก็จะได้ความสัมพันธ์ของเมืองต้นทางและปลายทางครบทุกเมืองวิธีทำนะครับผม add คอลัมน์แล้วก็ผมไปที่custom column ผม add เป็น source นะครับ หมายความว่าผมอ้างอิงตารางชื่อ source ก็คือตารางนี้นะครับทั้งตารางเลยกดโอเคสิ่งที่ได้นะครับสังเกตว่าในปักกิ่งจะมีตารางอยู่หนึ่งตารางและข้อมูลในตารางนี้ก็จะมีข้อมูลของเมืองทุกเมืองลักษณะนี้นะครับบรรทัดอื่นๆก็เช่นกันครับก็จะมีข้อมูลของเมืองครบทุกเมืองดังนั้นเราสามารถ expand คอลัมน์ custom ตรงนี้ได้เลย ผม expand แล้วก็กดโอเคผมเปลี่ยนชื่อคอลัมน์นิดนึงนะครับการเปลี่ยนชื่อคอลัมน์สังเกตที่ตรงนี้นะครับที่ Formula Bar ตอนนี้สูตรมันคือ Table Expand Table Column แล้วมันบอกว่ามัน expand มาจากคอลัมน์ไหนแล้วก็ชื่อเดิมคือชื่ออะไรแล้วก็ชื่อใหม่คือชื่ออะไรดังนั้นเราสามารถแก้ชื่อตรงนี้ได้ ผมแก้ City 1นะครับให้เป็น to แล้วก็ตรงนี้ผมใส่เป็น x 2แล้วก็ y 2กด enter ตอนนี้เราได้แล้วเราได้ค่า x 2 y 2แล้วก็ x y แล้วทีนี้ก็จะคำนวณตามเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาการคำนวณนะครับเราลองง่ายๆก่อนก็ได้ ผมไปที่ทดสอบว่าเป็น x 2x บวก x 2นะครับผม add column แล้วก็ผม add นะครับเป็นบวกสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะมีสเต็ปเพิ่มขึ้นมาแล้วก็จะมีคอลัมน์เพิ่มขึ้นมาเป็นคอลัมน์นี้นะฮะการคำนวณมันจะอยู่ตรงนี้นี่ดังนั้นเราอยากคำนวณอะไรเราแก้ไขที่ตรงนี้ได้เลยผมลองทดสอบนะครับ ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น1บวก2 Enter มันก็จะได้ค่าเป็น3ทุกคอลัมน์ขอโทษครับได้ค่าเป็น3ทุกบรรทัดแบบนี้นะครับทีนี้เราเปลี่ยนค่าตรงนี้ตามโจทย์ได้เลยโจทย์บอกว่าให้เอา x 2ลบ x 1ยกกำลัง2นะครับ
x 2ก็คือค่า x 2นะคอลัมน์ x 2ผมลองเทสกด enter ก่อนโอเคตัวเลขมา x 2ลบ x 1error ไม่มี x 1ต้องเป็น x เฉยๆ x 2ลบ x 1ได้แล้ว x 2ลบ x 1ยกกำลังสองยกกำลังสองใน power query นะครับจะเป็น number dot power แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดครอบไว้ผมเอา type number ตรงนี้ออกก่อนนะครับผมลบทิ้งไปก่อนเกะกะกด enter error สาเหตุที่มัน error นะครับเพราะว่า number dot power มันต้องระบุด้วยว่าจะยกกำลังเท่าไหร่ผมกลับเข้ามาแก้นะครับผมคอมมาแล้วก็ใส่เลข2เพื่อระบุว่ายกกำลังสองผม enter ดูตอนนี้ข้อมูลมาแล้วนะครับผมขยับวงเล็บท้ายออกไปไกลๆนิดหนึ่งนะครับจะได้ชัดๆตอนนี้เราได้ค่าก้อนแรกแล้วก็คือ x 2ลบ x 1ทั้งหมดกำลังสองผม copy ก้อนนี้นะครับแล้วก็บวกแล้วก็ Ctrl V วางลงไปผมเปลี่ยนค่าเป็น y ก็คือ x 2ลบ x 1กำลังสองบวกด้วย y 2ลบ y 1ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับ square root square root ใช้สูตร number dot sqrt วงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิดข้างหลังผมกด enter ตอนนี้ค่าที่คำนวณเราได้แล้วนะครับจากนั้นเราลบคอลัมน์ที่ไม่จำเป็นออกนะครับผมเลือกคอลัมน์ city to แล้วก็ additional ตรงนี้คลิกขวาแล้วก็ remove other column เราก็จะได้ความสัมพันธ์ของเมืองต้นทางกับปลายทางเป็นเซตนะครับอันนี้ปักกิ่งนะครับไปเมืองอื่นๆแล้วก็อันนี้ชุดถัดไปนะครับจากนั้นเราก็ unpivot เลยครับคลิกที่ to ตรงนี้แล้วก็ต้อง pivot column กด pivot column แล้วก็เลือกค่าที่จะต้องคำนวณค่าที่ต้องคำนวณก็คือเป็น additional column additional กดโอเคตอนนี้นะครับเราได้ข้อมูลตามต้องการแล้วก็คือมีชื่อเมืองแล้วก็คอลัมน์เป็นชื่อเมืองแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นระยะทางก็ close and load ได้เลยครับเราโหลดข้อมูลมาแล้วนะครับได้เป็นตารางนี้เทียบกับโจทย์นะครับข้อมูลตรงกัน